สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มารับคำท้าอมมัชเมลโล่นะคะจากช่อง I Love Squishy and Slime นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะที่เรารับคำท้ามาจากช่องนี้นะคะนี่ I Love Squishy and Slime นะคะโอเควันนี้เราจะมาท้าอมมัชเมลโล่กันเลยนะคะตอนนี้นะเราก็แกะมัชเมลโล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะแบบนี้เป็นลูกแบบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาอมเลยนะคะชิ้นที่หนึ่งค่ะชิ้นที่สองค่ะชิ้นที่สามค่ะชิ้นที่สี่ค่ะชิ้นที่ห้าค่ะชิ้นที่หกค่ะชิ้นที่ห้าค่ะสรุปนะคะก็ได้ไป9ชิ้นนะคะช่องต่อไปที่เราจะทานะคะช่องนั้นก็คือช่องเอิงซ่านะคะแล้วก็เราจะทาแค่ช่องเดียวนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย